้ำเงินไปหลายอยู่เหมือนกันนะไปได้ออกตัวเลยนะสมาชิกนะล็อกเงียบไปนะเงียบเป็นปัญหาเราก็ประกาศชูมือนะปฏิหารมีไหมร้อยละบาทมีไหมเล็กนะยก4ยกเดียวชีวิตเปลี่ยนเลยปัดเดียวออกกรรมการชูมือครับไม่มีปัญหาขวาไม่ผ่านแล้วยอมหาภาพตามสายตานะนี่ครับกรรมการตัดสินง่ายเลยแบบนี้ไปที่คุณแม่ครับแล้วก็จะไปดูหลังเกมก็ได้หลังเกมก็ได้ราคาดีมากเลยราคากำลังไหลเลยอ่ะก็ปล่อยชุดไปยกครับหมดยกนั้นก็กรีดแล้วนะมวยมันไหลข้างเดียวเลยอ่ะโอ้ก็พูดยากนี่ครับเบิ้งหลังเกมฮะเอาไปทักครับก็แพ้เจ้าสักเล็กมาพอไปทักมันเป็นยังไงบ้างน้องวันนี้ครับก็เป็นเบียร์ครับมันอืดไปมั้ยก็ตึกชิ้นแขนครับเหรออ๋อเลยพอยก4มันตั้งไม่ค่อยได้แล้วนะตั้งได้แค่เดียวโอ้พอเจ็บแขนจังหวะไหนครับเขาเจ็บแขนล้มไหมยก4ไปดูอะไรครับผ้ามันแน่นครับผ้าพันมือรอบหลังมันเป็นยืดมันยืดแล้วคราวนี้ก็นวมใหม่เป็นผ้าควันพันแผลดูดูครับผมทักนะฮะก็ถือว่าเต็มที่แล้ววันนี้นะก็ถือว่าราคานี่ดีมากนะเบียดกันไปกันมาครับพูดถึงผู้ชกก็หน่อยน้องจากเล็กเข้ามาเป็นไงบ้างครับวันนี้3ยกก็ถือว่าทำได้ดีในระดับนึงเลยสำหรับเราหยุดป่าววะฝากอะไรฝากมีอะไรฝากเอฟซีขอโทษใครบ้างครับขอโทษทีมงานแล้วก็ขอโทษที่ครับวันนี้ขอบคุณครับโอเคจำที่น้องนะโอเคครับผมครับเซฟมีคิดไหมว่าไม่มีทางเลือกครับเราต้องสั่งเดินชัดเจนเก็บแค่สายบรรยากาศนะครับตอนนี้กำลังสายสื่อมวลชนกำลังสัมภาษณ์นะครับน้องอาจจะตั้งใจจังหวะไหนที่สื่อมวลชนมั่นใจว่าชนะแน่นอนเพราะจังหวะสอกมาเห็นคอแล้วมันได้สอกได้หมัดถ้าเกิดไม่ได้ถ้าเกิดไม่ได้หมัดถ้าเกิดไม่ได้สอกก็มั่นใจอยู่ยังไม่ได้เกมมันได้ออกไปไงครับมั่นใจในร่างกายของเด็กเขาเป็นเด็กพร้อมดีวันละสามยกเราไปเล่นฟรีมือเล่นนอกเราก็จังหวะเล่นเป็นรองปีกเราต้องเปลี่ยนเกมเราต้องเปิดเกมอัดฉีดให้กำลังใจเพิ่มอีกเติมน้ำมันอีกเติมยาอีกอาชีพแท้ทุกยกเลยอาชีพเติมอาชีพแท้ทุกยกครับหมดรักสามนี่ยิ่งอาชีพใจเลยเจ้าวุฒิเปิดจักรยานไปมองถักเล็กในปีกระต่ายทองยังไงบ้างอ่ะเขาเด็กคนนี้เขาดูหน้าที่แล้วครับครับทำเจ้าของปีเสื้อเขาก็ฝากผมไว้กับพี่เบนผมก็ช่วยสนับสนุนอีกแรงนึงครับเด็กเขารู้หน้าที่ขยันเราก็ต้องให้กำลังใจทุกฝ่ายครับฝากเชียร์ด้วยครับสัตว์เล็กนะครับไปหน้าเราต้องทำให้ดีกว่านี้นะครับผมฝากขอบคุณด้วยครับ FC ปีใหม่ครับขอให้แฟนมวยก็สุขภาพแข็งแรงทุกคนครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับฝากเชียร์ด้วยนะครับครับสีเสื้อพวกผมก็ทำมาเล่นทุกตัวเลยครับสบายใจได้ครับฝากเชียร์ด้วยครับครับผมขอบคุณมากครับยินดีด้วยครับยินดีเลยนะ